ค่ะสวัสดีค่ะโรสนะคะจากธุรกิจแหม่มซาลาเปาลาวาค่ะเป็นแฟรนไชส์ซาลาเปาลาวาแฟนซีนะคะวันนี้ก็เดินทางมาจากนครสวรรค์นะคะก็รู้สึกว่าคุ้มมากค่ะคือเริ่มต้นก็คือว่าเราได้รู้จักตัวเราเองว่าตัวเรามีความถนัดด้านไหนนะคะก็คือว่าทำให้เราเนี่ยกลับไปแล้วก็พัฒนาแล้วก็เลือกใช้ในบุคลากรของเราที่มีได้ค่ะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะโฟกัสแล้วก็มีเป้าหมายทางเดินไปแบบไหนค่ะกับธุรกิจของเราค่ะจากวันนี้นะคะคือสิ่งที่กลับไปคือเราต้องทค่ะทำทันทีค่ะโครงการของ FLA นะคะก็คือก็ข้อดีก็คือว่าจากการที่เราเรียนรู้กับผู้ที่ได้มีประสบการณ์แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์โดยตรงอะค่ะก็คือว่าทำให้เราเนี่ยมีพี่เลี้ยงในธุรกิจนั้นๆเหมือนที่เวลาเราไปหาหมอเราป่วยตรงไหนอะค่ะคือเราก็ต้องไปหาหมอหรือผู้ที่มีความรู้ในด้านนั้นๆนะคะก็อยากจะเชิญชวนว่าใครอยากจะทำธุรกิจแฟรนไชส์ก็ขอให้เข้ามาที่สมาคม FLA ค่ะชื่อพัชรดาพงประภาสนะคะธุรกิจของเราขายเป็นพวกข้าวเหนียวส้มตำเฟรนช์ชายนะคะชื่อแบรนด์ของเราคือตำระวิงบายไก่สวิงค่ะคือยังไม่เคยมานะคะแต่พอมาแล้วรู้สึกมันได้อะไรมากเชียวแรงบันดาลใจวันนี้คือทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยคงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะในทางที่ดีขึ้นตัวเราเองก็มีความรู้สึกนะว่าโครงการนี้ดีมากทั้งที่เรายังไม่ได้ก้าวต่อไปในโครงการตรงนี้นะแต่เรามีความรู้สึกว่ามันเกิดความเชื่อมั่นนะเขาต้องช่วยเราได้แน่จะฝากเนื้อฝากตัวกับคุณบุญประเสริฐว่าถ้ายังไงก็ขอให้ช่วยตำระวิงด้วยอะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับชื่อมาวินดีหงพันธ์นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ร้านกาแฟออร์แกนิกเอ็มวินคอฟฟี่ครับผมตอนนี้ก็เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพเพื่อที่ปลอดสารพิษสารเคมีครับเป็นกาแฟทางเลือกใหม่ครับมาวันนี้เนี่ยทำให้เห็นว่าการที่จะดำเนินธุรกิจเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นซิสเต็มนะครับแล้วก็การทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรามาฟังวันนี้วันเดียวจะสามารถที่จะพลิกแบรนด์เราได้เลยนะครับมันต้องเข้ามาเจอพี่ๆอีกหลายครั้งนะครับแล้วค่อยทำทีละสเต็ปค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่างน้อยๆที่มาวันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยน mindset ตัวเองได้แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนอย่าง100%ครับสำหรับแรงบันดาลใจนะครับก็คือทุกคนมีความฝันแล้วก็ทุกคนอยากจะเห็นธุรกิจของตัวเองให้มันเติบโตขึ้นไปนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการเดินลำพังด้วยตัวเองเนี่ยแล้วไม่มีพี่เลี้ยงที่คอยบอกเราหรือว่าคอยชี้แนะเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จอยู่แต่อาจจะช้านะครับในการมาครั้งนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าพี่ๆเขาก็ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะครับอันนี้เป็นแรงบันดาลใจว่าเราต้องประสบความสำเร็จตามที่รุ่นพี่เราประสบความสำเร็จแน่นอนตรงนี้นะครับมีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาว่าทำได้ครับค่ะสวัสดีค่ะพี่ฝนฉัตรรัตน์พุทธิวิรพงศ์นะคะบริษัทปันสวยซึ่งบริษัทปันสวยทำธุรกิจเกี่ยวกับสกินแคร์นะคะแล้วก็เริ่มที่จะทำในเรื่องของคอสเมติกด้วยนะคะดีนะคะที่ได้เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับ SME ตัวเล็กๆอย่างบริษัทปันสวยเพื่อที่จะได้มาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาธุรกิจที่ทำอยู่ให้มันเติบโตและก็ยั่งยืนขึ้นนะคะแรงบันดาลใจก็คือจะเป็นกำลังใจนะคะได้กำลังใจที่ดีจากคุณบุญประเสริฐนะคะเพราะว่าที่เขาทำธุรกิจมานะคะตั้งแต่ตอนที่เป็นธุรกิจเล็กๆจนถึงเติบโตขึ้นมาณตอนนี้คือเขาทำได้เราก็คิดว่าทำได้เหมือนกันค่ะแล้วก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่ทำธุรกิจนะคะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็มาขยายธุรกิจนะคะของเราให้เติบโตไปด้วยกันค่ะ